บางครั้งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ก็กลับมีที่มาโดยเริ่มต้นจากความผิดพลาดเช่นเดียวกับการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสตีเฟน ฮอว์กิงนักฟิสิกส์ทฤษฎีผู้โด่งดังแห่งยุคเมื่อความดื้อรั้นและความผิดพลาดในการวิเคราะห์หลุมดำกลับนำไปสู่การค้นพบที่เปลี่ยนแปลงวงการฟิสิกส์ตลอดกาลในช่วงต้นทศวรรษที่ 1970 ไม่มีใครคาดคิดว่าการโต้เถียงทางวิชาการระหว่างนักฟิสิกส์2 คนจะนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่และท้าทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาล1. จุดเริ่มต้นของทฤษฎีการแผ่รังสีของหลุมดำหลุมดำถูกค้นพบครั้งแรกบนกระดาษผ่านการคำนวณในปี 1916 โดยนักฟิสิกส์และนักดาราศาสตร์ชาวเยอรมันคาร์ล ชวาร์ตชิลด์เพียง1 ปีหลังจากที่ไอน์สไตน์เผยแพร่ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปคาร์ล ชวาร์ตชิลด์เป็นคนแรกที่แก้สมการสนามของไอน์สไตน์ในทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปได้และพบว่าถ้าดาวฤกษ์มีรัศมีน้อยกว่าค่าหนึ่งที่เรียกว่ารัศมีชวาร์ตชิลด์แสงก็จะไม่สามารถหนีออกมาได้หลุมดำเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากการที่มวลสารจำนวนมหาศาลถูกอัดแน่นเข้าด้วยกันในพื้นที่เล็กๆทำให้เกิดแรงโน้มถ่วงที่รุนแรงจนแม้แต่แสงก็ไม่สามารถหลุดรอดออกมาได้และในช่วงต้นทศวรรษที่ 1970 สตีเฟน ฮอว์กิงได้ค้นพบความเชื่อมโยงที่น่าสนใจระหว่างหลุมดำและกฎเอนโทรปีทางเทอร์โมไดนามิกส์เขาสังเกตว่าทั้งสองสิ่งนี้มีคุณสมบัติที่เหมือนกันคือมีแต่เพิ่มขึ้นไม่มีลดลงเหมือนกับการที่อาคารเก่าจะเสื่อมสภาพลงเรื่อยๆแต่ไม่มีทางฟื้นคืนสภาพได้เองฮอว์กิงยืนกรานว่าหลุมดำไม่สามารถมีอุณหภูมิหรือแผ่พลังงานออกมาได้เพราะตามทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ระบุว่าไม่มีสิ่งใดสามารถหลุดพ้นจากแรงดึงดูดของหลุมดำได้แม้กระทั่งแสงการที่หลุมดำจะแผ่รังสีออกมาได้จึงขัดกับหลักการพื้นฐานทางฟิสิกส์ที่เขาเชื่อมั่นในขณะนั้นนักฟิสิกส์ส่วนใหญ่เห็นด้วยกับฮอว์กิงพวกเขามองว่าหลุมดำเป็นเหมือนหลุมดำมืดในจักรวาลที่กลืนกินทุกสิ่งและไม่มีวันคืนกลับมาแนวคิดนี้ดูเหมือนจะเป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางจนกระทั่งมีเสียงคัดค้านจากนักฟิสิกส์อีกคนยาคอบ เบเคนสไตน์ 2. การปะทะทางความคิดระหว่างฮอว์กิงและเบเคนสไตน์ยาคอบ เบเคนสไตน์เป็นนักฟิสิกส์หนุ่มที่มีภูมิหลังต่างจากฮอว์กิงโดยสิ้นเชิงเขาเป็นลูกชายช่างไม้ผู้อพยพชาวเม็กซิกันที่มีความหลงไหลในดาวเทียมสปุตนิกและชอบประดิษฐ์จรวดจากสารเคมีที่ซื้อจากร้านขายอุปกรณ์ทางการแพทย์เมื่อครอบครัวของเขาย้ายไปนิวยอร์กในทศวรรษที่ 1960 เขาก็ได้ศึกษาต่อปริญญาเอกทางฟิสิกส์ที่นั่นเบเคนสไตน์ไม่เห็นด้วยกับข้อสรุปของฮอว์กิงอย่างสิ้นเชิงเขาเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ที่หลุมดำจะฝ่าฝืนกฎพื้นฐานของเทอร์โมไดนามิกส์ได้เพราะกฎนี้เป็นกฎที่ใช้ได้กับทุกสิ่งในจักรวาลเขาจึงทุ่มเทเวลาคำนวณและพบว่าการเพิ่มขึ้นของมวลในหลุมดำต้องส่งผลต่อเอนโทรปีและการแผ่รังสีอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อเบเคนสไตน์ปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาของเขาจอห์น วิลเลอร์ผู้ซึ่งเป็นคนตั้งชื่อหลุมดำวิลเลอร์แม้จะไม่แน่ใจในคำตอบแต่ก็สนับสนุนให้เบเคนสไตน์ตีพิมพ์ผลงานโดยกล่าวว่าความคิดของคุณอาจบ้าพอที่จะถูกต้อง 3. ความดื้อรั้นและการยอมรับความผิดพลาดเมื่อบทความของเบเคนสไตน์ตีพิมพ์ในปี 1972 แทนที่จะได้รับการยอมรับกลับถูกหัวเราะเยาะจากวงการวิชาการโดยเฉพาะจากฮอว์กิงที่โกรธมากและตั้งใจจะพิสูจน์ให้เห็นว่าเบเคนสไตน์ผิดเขาจึงเริ่มงานวิจัยนี้แบบเป็นความลับเพราะกลัวว่าเบเคนสไตน์จะใช้ผลการคำนวณของเขามาสนับสนุนทฤษฎีของตัวเองฮอว์กิงนั้นใช้เวลา2 ปีในการพยายามหักล้างทฤษฎีของเบเคนสไตน์แต่ยิ่งเขาคำนวณหลักฐานก็ยิ่งสนับสนุนฝ่ายตรงข้ามจนในที่สุดเขาก็ต้องยอมรับความจริงอย่างไม่เต็มใจว่าตัวเองนั้นผิดและเบเคนสไตน์เป็นฝ่ายถูกหลุมดำสามารถแผ่รังสีได้จริงๆด้วยความที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวจริงฮอว์กิงไม่ยอมแพ้และหยุดแค่นั้นเขาพยายามหาคำอธิบายว่าทำไมหลุมดำจึงแผ่รังสีได้โดยไม่ขัดกับทฤษฎีของไอน์สไตน์จนกระทั่งเขาพบคำตอบผ่านกลศาสตร์ควอนตัมซึ่งอธิบายว่าอนุภาคคู่สามารถเกิดขึ้นจากความไม่แน่นอนของควอนตัมที่ขอบฟ้าเหตุการณ์ของหลุมดำทำให้เกิดอนุภาคเสมือนขึ้นเป็นคู่และเมื่ออนุภาคหนึ่งถูกดูดเข้าไปในหลุมดำอีกอนุภาคหนึ่งก็สามารถหลุดรอดออกมาได้ทำให้ดูเหมือนหลุมดำแผ่รังสีออกมาโดยอุณหภูมิของการแผ่รังสีจะแปรผกผันกับมวลของหลุมดำนั่นคือหลุมดำขนาดเล็กจะมีอุณหภูมิสูงกว่าและระเหยเร็วกว่าหลุมดำขนาดใหญ่
4. การค้นพบที่เปลี่ยนความเข้าใจเรื่องหลุมดำไปตลอดกาลการค้นพบการแผ่รังสีฮอว์กิงนี้ได้เปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับหลุมดำไปตลอดกาลจากที่เคยเชื่อว่าหลุมดำกลืนกินทุกสิ่งกลายเป็นว่ามันสามารถปล่อยพลังงานออกมาได้ผ่านกระบวนการทางควอนตัมที่เกิดขึ้นที่ขอบฟ้าเหตุการณ์นอกจากนี้ยังเกิดปัญหาที่น่าสนใจในทางทฤษฎีฟิสิกส์ที่เรียกว่าปัญหาการสูญหายของข้อมูลในหลุมดำซึ่งตั้งคำถามว่าเมื่อวัตถุหรือข้อมูลตกลงไปในหลุมดำข้อมูลนั้นจะสูญหายไปอย่างสิ้นเชิงหรือจะถูกเก็บรักษาไว้ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งและอาจถูกเปล่งออกมาผ่านกระบวนการการแผ่รังสีฮอว์กิง 5. ผลกระทบต่อวงการฟิสิกส์และการเชื่อมโยงทฤษฎีสัมพัทธภาพกับกลศาสตร์ควอนตัมการค้นพบนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อวงการฟิสิกส์เนื่องจากเป็นความพยายามล่าสุดในการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปและกลศาสตร์ควอนตัมซึ่งเป็นหนึ่งในความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในฟิสิกส์ทฤษฎีปัจจุบันทฤษฎีของฮอว์กิงและโทมัสเฮอร์ท็อกนักฟิสิกส์ทฤษฎีชาวเบลเยียมได้เสนอแนวทางใหม่ในการมองปัญหาโดยใช้เทคนิคทางคณิตศาสตร์และทฤษฎีสตริงมาประยุกต์ใช้กับแนวคิดเรื่องจักรวาลหลายมิติหรือมัลติเวิร์สแม้ว่าจะยังไม่ใช่ทฤษฎีสรรพสิ่งหรือ Theory of Everything ที่นักฟิสิกส์กำลังตามหาแต่ก็เป็นก้าวสำคัญที่อาจนำไปสู่การค้นพบใหม่ๆในอนาคตปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกกำลังศึกษาและพัฒนาต่อยอดจากแนวคิดนี้โดยหวังว่าจะนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับธรรมชาติของจักรวาลและกฎพื้นฐานทางฟิสิกส์ 6. บทเรียนเรื่องความกล้าที่จะผิดและการเรียนรู้จากความผิดพลาดเรื่องราวของฮอว์กิงไม่เพียงแต่สอนเราเรื่องฟิสิกส์แต่ยังสอนให้เราเห็นว่าแม้แต่นักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ก็สามารถผิดพลาดได้และการยอมรับความผิดพลาดนั้นอาจนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่กว่าการที่เขายอมรับว่าตัวเองคิดผิดและเปิดใจรับฟังความคิดของนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ทำให้เขาสามารถต่อยอดและพัฒนาทฤษฎีที่สมบูรณ์ขึ้นได้ในขณะที่อีกฝากฝั่งหนึ่งเรื่องราวนี้ก็ยังแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการท้าทายความเชื่อเดิมๆเพราะแม้เบเคนสไตน์จะเป็นเพียงนักศึกษาปริญญาเอกที่มาจากครอบครัวผู้อพยพแต่ความกล้าที่จะตั้งคำถามกับแนวคิดที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในวงการฟิสิกส์ปัจจุบันสมการการแผ่รังสีฮอว์กิงได้ถูกจารึกไว้บนหลุมศพของเขาพร้อมคำจารึกที่ว่า Here lies what was motto of Stephen Hawking 1942-2018 เป็นการระลึกถึงการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาที่มีความหมายว่าแม้ร่างกายจะสิ้นสุดลงแต่ผลงานทางวิทยาศาสตร์และปัญหาของฮอว์กิงจะยังคงอยู่ตลอดไปซึ่งเกิดจากความกล้าที่จะยอมรับความผิดพลาดและเปลี่ยนความผิดพลาดนั้นให้กลายเป็นโอกาสซึ่งนี่อาจจะเป็นมรดกที่แท้จริงที่สตีเฟน ฮอว์กิงทิ้งไว้ให้กับวงการวิทยาศาสตร์และมนุษยชาติ